เฮ้ยมึงเป็นใครวะผมเป็นทหารขโมยเลยวะขโมยหัวเคน มึงมาทำอะไรวะผมจะมาลบกับทหารเสียม บอกเลยเราทหารเสียมเจอกับผมนะบอกเลยว่าทหารเสียมสู้ผมไม่ได้หรอกผมอ่ะเรียนมวยมาตั้งแต่เด็กๆเลย มึงเป็นมวยเหรอจริงๆไหนเล่าท่าเรียนมวยกันทุกคนเลยไหนเองโชว์ท่าดินี่เลยต้องตั้งท่าอย่างนี้เลยมวยคำเนนครับนี่เลยนี่เดี๋ยวจะให้ดูเดี๋ยวจะสอนให้ดูนี่เวลายับขวายับขวายับซ้ายอัปเปอร์คัตเดี๋ยวเจอมวยชุดมวยคุยนี่เจอมวยคาแม่หน่อยเป็นไงต่อยเสียมสู้มวยคาแม่ไม่ได้หรอกนี่ดูอย่าฟัด3-1ก็เอาผมไม่ลงแล้วบอกเลย